ขึ้นได้เลยค่ะกัปตันใจดีค่ะหายห่วงค่ะ
นับ3 คนครับโอเคจะไม่ตกก็ไม่ถึงไม่ว่าจะเดินไปตรงไหนก็ได้แล้วก็มาแต่ที่นี่ไปนู่นก็ได้แล้วแต่ไม่ต้องใส่รองเท้าไปหรอกว่าถ้าไม่ได้ทำให้เฉยๆนี่คือนานไหนก็ได้เพราะว่าได้มีอะไรก็ถ้าว่าถ้าได้แล้วก็จะถ่ายคุณพักกี้ถ่ายนี่แล้วก็ไปถ่ายทำเลยแล้วก็ยืนทำนั้นคือ
ยืนด้านเลยแล้วก็ยืนด้านเป็นเรื่องออกถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายเสร็จถ่ายเสร็จ
ยังไงมั่งโอ้ยเดี๋ยวเป็นยังไงมั่งพ่อลงเห็นดูเก็บเรื่องไว้เป็นเทียบกับขึ้นมาแป๊บเดียวตรงนั้นลึกนะมายืนถ่ายรูปกับเธอวะเห็นหน้าอย่างเดียวอ่ะมันไปทางไหนวะไม่มีตอนนี้ก็หลุดเพิ่มกับของเลยรอมันจะตกเลยเพิ่ม Estoy esperando para la foto y se dice. Ôi เรือนั้นมีตกแต่งด้วย
ทางนี้